ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่เอกสารข่าวผลการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประชุมกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งยื่นคำร้องอันมีหลักฐานเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมและการกระทำล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของบุคคลที่เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคและมิให้คนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคและถูกเพิกถอนสิทธิ์ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นมาใหม่นี่นะอันนี้คือคำร้องของกกต.ซึ่งศาลก็รับคำร้องเอาไว้แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องของผู้ถูกร้องคือพรรคก้าวไกลศาลพิจารณาคำร้องของผู้ถูกร้องลงวันที่ 23 เมษายนขอขยายระยะเวลาการยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาครั้งที่2ออกไปอีก30 วันเคยขอยืดระยะเวลาไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะออกไป30 วันนับจากวันที่กำหนดครบระยะเวลาในครั้งแรกไปแล้วฉะนั้นจึงมีคำสั่งอนุญาตให้ขยายระยะเวลาออกไปอีก15 วันนับตั้งแต่3 พฤษภาคมเป็นต้นไปก็จะไปครบกำหนดยื่นคำชี้แจงแค่ข้อกล่าวหากับศาลรัฐธรรมนูญในวันที่18 พฤษภาคมนี่นะฮะก็เขาเคยยื่นไปแล้วครั้งแรกขอขยายระยะเวลาส่งคำชี้แจงศาลก็ให้ยืดระยะเวลาไปคราวนี้ยื่นครั้งที่2ขอยืดอีก30 วันแต่ศาลพิจารณาแล้วให้แค่15 วันฉะนั้นไปครบกำหนดเนี่ย18 พฤษภาคมก้าวไกลต้องส่งคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาให้กับศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะฮะ18 พฤษภาคมอีกไม่กี่วันเองนะไม่กี่วันอีกไม่กี่วันยืดลมหายใจนี่อีกไม่กี่วันนะใช่นะก็เตรียมตัวให้พร้อมกันแล้วกันครับนะฮะท่านผู้ชมฮะก็วันพรุ่งนี้นะฮะวันที่3 พฤษภาคมนายกก็จะนำรัฐมนตรีใหม่นะครับเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับก็ยังไม่ทราบนะว่านายกจะเปลี่ยนใจไหมกรณีของถุงขนมนะครับยังมีเวลาให้ท่านนายกคิดอีก1 วันนะฮะท่ามกลางคำเตือนมากมายนะฮะว่านายคนนี้เนี่ยไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าไม่ได้มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใช่มันผิดเรื่องของรัฐธรรมนูญไหมนะครับท่านผู้ชมก็มีคำเตือนมาจากท่านพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษนะครับได้โพสต์ Facebook บทบาทของสำนักงานกฤษฎีกากับความเข้าใจของนายกเศรษฐานะฮะท่านก็ว่าไว้ยาวครับมีอยู่2 เรื่องนายกเศรษฐามักจะอ้างเพื่อสื่อไปถึงความถูกต้องต่อการกระทำที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายของรัฐบาลคือการอ้างว่าผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วเช่นกรณีการแจกเงิน 10,000 บาทที่ประชาชนครึ่งประเทศกำลังหวั่นใจอยู่ว่าจะเป็นต้นเหตุทำให้ประเทศชาติถอยหลังไปอีกหรือเปล่าและกรณีเรื่องขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตจากเรื่องถุงขนมซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้สภาทนายความได้ถอนใบอนุญาตนะครับว่าความไปต่อมานายพิชิตพยายามไปขอต่อหลายครั้งแต่สภาทนายความก็ยังไม่กล้าต่อตั๋วทนายความให้เลยเรื่องนี้คุณเศรษฐาก็อ้างว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตรวจสอบแล้วเช่นกันผมขอบังอาจให้ความรู้ท่านนายกหน่อยครับสำนักงานกฤษฎีกามีหน้าที่เป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายให้รัฐบาลเท่านั้นไม่มีหน้าที่ไปรับรองว่าเรื่องที่รัฐบาลทำถูกหรือผิดกฎหมายครับซึ่งถ้าเรื่องที่สำนักงานกฤษฎีกาเห็นด้วยเกิดผิดกฎหมายขึ้นมารัฐบาลก็ต้องรับผิดกันไปเองสำนักกฤษฎีกาไม่ต้องร่วมรับผิดชอบตามไปด้วยดังนั้นต้องระวังหน่อยครับนี่ท่านพันโทนันทเดชได้บอกเอาไว้นะครับสำนักงานกฤษฎีกามีหน้าที่เป็นที่ปรึกษานะครับไม่ได้มีหน้าที่รับรองหมายความว่าอะไรที่ออกมาจากสำนักงานกฤษฎีกาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกก็ได้แล้วถ้าเกิดไม่ถูกขึ้นมาเนี่ยแล้วมันผิดกฎหมายเนี่ยคุณเศรษฐาคุณเป็นนายกคุณต้องรับผิดชอบเขาเนี่ยไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรคุณจะมาอ้าง
คุณจะไปสู้ความในชั้นศาลว่าชี้ไปที่สำนักงานกฤษฎีกาไม่ได้นะ ใช่ใช่ ไม่ได้นะฮะนี่ นี่ ผม คือ ว่าฟังไว้หน่อยก็ดีนะฮะฟังไว้หน่อยก็ คำ ดี แนะนำมาแบบนี้แล้วนะฮะ เออ นี่นะฮะ